ค
Có bát thì nó phải cho con gì nó đạiแล้วท่านที่ไทยเขาจะมาเขาลองเลยท่านไทยหมดจิ๋วแล้วจะไปบอกผมว่าหมดเนี่ยท่านไทยจะหมดจิ๋วใช่ไหมก็เลยบอกฝั่งเราเนี่ยถ้าเขาพูดจริงเนี่ยบอกเราน้ำจิ๋วเนี่ยมาหักจิ๋วมาหักจิ๋วà น้ำเหรอ